ถ้าบริษัทคู่แข่งตัวฉกาจดึงตัวมันสมองอันดับหนึ่งขององค์กรคุณไปทำงานด้วยคุณจะใช้วิธีไหนเอาเขากลับคืนมาครับวันนี้เราจะไปดูสุดยอดวิชาจารชนและการล่าแม่ทัพในยุคชุนชิวเมื่อเจ้าตุนต้องงัดทุกเล่ห์เหลี่ยมเพื่อดึงตัวยอดกุนซือพลัดถิ่นอย่างซือหุ่ยกลับมาจากแคว้นศัตรูให้จงได้โดย Timeless Epic ถอดรหัสมหากาพย์ EP 12 สองขุนพลผู้ยิ่งใหญ่เจ้าตุนปะทะซือหุ่ยและบทเรียนการล่าตัวคนเก่งท่านผู้ฟังครับกงล้อแห่งการเวลาไม่เคยหยุดหมุนเพื่อรอคอยความโศกเศร้าของใครและสายน้ำแห่งประวัติศาสตร์ก็ไม่เคยไหลย้อนกลับเพื่อทวงคืนความยิ่งใหญ่ในอดีตหลังจากยุทธการนองเลือดที่ช่องเขาเหยาผ่านพ้นไปแผ่นดินจงหยวนดูเหมือนจะเข้าสู่สภาวะทรงตัวชั่วคราวแคว้นฉินต้องกลับไปเลียแผลใจและซ่อมแซมกองทัพที่แหลกสลายส่วนแคว้นจิ้นก็ได้รับชัยชนะที่ยิ่งใหญ่และรักษาตำแหน่งเจ้าธิราชเอาไว้ได้อย่างสมเกียรติแต่ทว่าภายใต้ผิวน้ำที่ดูเหมือนจะราบเรียบสงบนิ่งนั้นคลื่นใต้น้ำลูกใหญ่ที่กำลังจะก่อตัวขึ้นไม่ได้มาจากศัตรูภายนอกที่ไหนเลยครับแต่มันกำลังฟักตัวอยู่ใจกลางเมืองหลวงของแคว้นจิ้นนั่นเองหากเราเปรียบเทียบแคว้นจิ้นในยุคของจิ้นเหวินคงเป็นต้นไม้ใหญ่ที่แผ่กิ่งก้านสาขาให้ร่มเงาแก่ทั่วทั้งแผ่นดินร่มเงานั้นไม่ได้เกิดจากตัวของกษัตริย์เพียงองค์เดียวครับแต่เกิดจากรากแก้วที่หยั่งลึกและแข็งแกร่งซึ่งก็คือบรรดาขุนนางและยอดกุนซือคู่พระไทยที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาตั้งแต่สมัยที่ยังต้องเร่ร่อนพเนจรไม่ว่าจะเป็นเจ้าชุยผู้เปี่ยมไปด้วยสติปัญญาและความสุขุมหูเหยียนยอดนักวางแผนผู้มองการไกลหรือเซียนเจินขุนพลเท่าผู้ดุดันและห้าวหาญบุคคลเหล่านี้คือเสาหลักที่ค้ำยันความยิ่งใหญ่ของแคว้นจิ้นเอาไว้แต่อนิจจาครับสังขารของมนุษย์นั้นไม่เที่ยงแท้แม้แต่ยอดคนผู้พลิกแผ่นดินได้ก็ไม่อาจเอาชนะพญามัจจุราชเมื่อเวลาผ่านไปเพียงไม่กี่ปีหลังจากการสวรรคตของจิ้นเหวินกงขุนนางอาวุโสเหล่านี้ก็เริ่มทยอยร่วงหล่นลงดุจใบไม้ร่วงเซียนเจินผู้เกรียงไกรต้องจบชีวิตลงในสนามรบด้วยความดื้อรั้นของตนเองเจ้าชุยและหูเหยียนก็ล้มป่วยและสิ้นลมหายใจไปตามวัยสังขารทิ้งไว้เพียงตำนานและความทรงจำอันยิ่งใหญ่ให้ลูกหลานได้เล่าขานยิ่งไปกว่านั้นครับท่านผู้ฟังโชคชะตายังเล่นตลกกับแคว้นจิ้นอย่างโหดร้ายเมื่อจิ้นเซียงกงกษัตริย์องค์ใหม่ที่เพิ่งจะขึ้นครองราชย์และสานต่องานของพระบิดาได้ไม่นานนักกลับต้องมาด่วนสวรรคตลงด้วยอาการประชวรอย่างกระทันหันการจากไปก่อนวัยอันควรของกษัตริย์ผู้เป็นศูนย์รวมจิตใจทำให้แคว้นจิ้นต้องเผชิญกับวิกฤตการณ์ทางการเมืองที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดนั่นคือวิกฤตผู้สืบทอดบัลลังก์ครับเมื่อกษัตริย์สวรรคตองค์ชายรัชทายาทที่ต้องขึ้นมาเป็นผู้นำแว่นแคว้นอันดับหนึ่งของแผ่นดินกลับเป็นเพียงเด็กทารกที่เพิ่งจะหย่านมได้ไม่นานมีนามว่าจิ้นหลิงกงท่านผู้ฟังลองนึกภาพตามนะครับแคว้นจิ้นที่มีอาณาเขตกว้างใหญ่ไพศาลมีกองทัพรถม้าศึกนับหมื่นคันมีเมืองขึ้นและพันธมิตรมากมายที่ต้องดูแลกลับต้องตกอยู่ภายใต้การปกครองของเด็กน้อยที่ยังไม่รู้ประสีประสายังอ่านฎีกาไม่ออกยังจับดาบไม่เป็นศูนย์กลางแห่งอำนาจที่เคยแข็งแกร่งดุจหินผาบัดนี้ได้พังทลายลงและเกิดเป็นสภาวะสุญญากาศทางการเมืองโดยสมบูรณ์แบบและในหน้าประวัติศาสตร์ทุกยุคทุกสมัยครับเมื่อบัลลังก์กษัตริย์อ่อนแออำนาจก็จะไหลไปรวมกันอยู่ที่มือของขุนนางผู้ทรงอิทธิพลที่สุดในราชสำนักเสมอและบุรุษผู้ก้าวขึ้นมารวบอำนาจทั้งหมดของแคว้นจิ้นเอาไว้ในกำมือก็คือทายาทสายตรงของตระกูลเจ้าบุตรชายคนโตของเจ้าชุยนามว่าเจ้าตุนครับเจ้าตุนผู้นี้ไม่ใช่ขุนนางธรรมดานะครับเขาเกิดมาพร้อมกับสายเลือดของยอดกุนซือและได้รับการถ่ายทอดวิชาการปกครองมาจากบิดาอย่างครบถ้วนแต่ทว่าอุปนิสัยและวิธีการบริหารงานของเจ้าตุนนั้นแตกต่างจากเจ้าชุยผู้เป็นบิดาราวฟ้ากับเหวเจ้าชุยนั้นเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนประนีประนอมและใช้ความเมตตาในการซื้อใจผู้คนแต่เจ้าตุนนั้นเติบโตมาในยุคที่แคว้นจิ้นเป็นมหาอำนาจ
เขาจึงมีความเด็ดขาดแข็งกร้าวและยึดมั่นในกฎหมายอย่างเคร่งครัดจนถึงขั้นไร้ความปราณี เมื่อเจ้าตุลก้าวขึ้นดำรงตำแหน่งอัครมหาเสนาบดีหรือผู้สำเร็จราชการแทนกษัตริย์น้อยเขาก็เริ่มปฏิบัติการจัดระเบียบราชสำนักใหม่ทั้งหมดทันทีเจ้าตุลเป็นบุรุษที่มีบุคลิกน่าเกรงขามดวงตาของเขาเฉียบคมดุจพญาเหยี่ยวแค่เขาปลายตามองขุนนางน้อยใหญ่ก็แทบจะทรุดตัวลงคุกเข่าด้วยความหวาดกลัวเจ้าตุลสั่งปลดขุนนางเก่าแก่ที่ไร้ความสามารถออกไปจนหมดและแต่งตั้งคนของตระกูลเจ้าและเครือข่ายพันธมิตรของตนเองเข้าไปกุมตำแหน่งสำคัญทั้งในฝ่ายทหารและฝ่ายพลเรือนในท้องพระโรงทุกเช้าภาพที่ทุกคนเห็นจนชินตาไม่ใช่กษัตริย์น้อยจิ้นหลิงกงที่ประทับอยู่บนบัลลังก์แต่เป็นเจ้าตุลที่ยืนตระหง่านอยู่เบื้องหน้าคอยชี้เป็นชี้ตายและสั่งการทุกอย่างด้วยอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดฎีกาทุกฉบับต้องผ่านมือเจ้าตุลก่อนกองทัพทุกกองพลต้องฟังคำสั่งจากเจ้าตุลเท่านั้นแม้กระทั่งเรื่องเล็กๆน้อยๆในราชสำนักก็ไม่มีใครกล้าขัดใจมหาเสนาบดีผู้นี้มีอยู่ครั้งหนึ่งครับคุณนางชั้นผู้ใหญ่คนหนึ่งบังอาจขัดแย้งกับนโยบายของเจ้าตุลในที่ประชุมแทนที่เจ้าตุลจะใช้เหตุผลโต้แย้งเขากลับสั่งให้ทหารองครักษ์ลากตัวขุนนางผู้นั้นออกไปโบยจนปางตายต่อหน้าทารกำนันเพื่อเป็นการเชือดไก่ให้ลิงดูและเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่าในแคว้นจิ้นยุคนี้กฎของตระกูลเจ้าก็คือกฎของแผ่นดินใครก็ตามที่กล้าท้าทายอำนาจของเขาย่อมต้องพบกับจุดจบที่น่าอนาถอำนาจและบารมีของเจ้าตระกูลเจ้าภายใต้การนำของเจ้าตุลพุ่งทะยานขึ้นสู่จุดสูงสุดอย่างที่ไม่เคยมีตระกูลขุนนางใดทำได้มาก่อนตระกูลเจ้ากลายเป็นอาณาจักรย่อยๆที่ซ้อนทับอยู่ภายในแคว้นจิ้นพวกเขามีที่ดินทำกินกว้างใหญ่ไพศาลมีทรัพย์สมบัติมหาศาลยิ่งกว่าท้องพระคลังหลวงและมีกองทหารส่วนตัวที่จงรักภักดีพร้อมจะตายแทนได้เสมอแต่ท่านผู้ฟังครับสัจธรรมของการเมืองก็คืออำนาจที่ยิ่งใหญ่มักจะมาพร้อมกับความริษยาและความหวาดระแวงเสมอการบริหารประเทศด้วยความเด็ดขาดและเผด็จการของเจ้าตุลแม้จะทำให้แคว้นจิ้นดูแข็งแกร่งและเป็นระเบียบเรียบร้อยในสายตาของแว่นแคว้นภายนอกแต่มันกลับสร้างคลื่นใต้น้ำที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้นและความจริงชังให้ก่อตัวขึ้นในหมู่ขุนนางตระกูลอื่นๆอย่างเงียบๆตระกูลขุนนางใหญ่ๆในแคว้นจิ้นซึ่งล้วนแต่เป็นทายาทของบรรดาขุนพลผู้ร่วมสร้างแผ่นดินมาด้วยกันต่างก็รู้สึกอึดอัดและถูกกดขี่พวกเขามองว่าเจ้าตุลกำลังทำตัวตีเสมอและข่มเหงกษัตริย์พวกเขาต้องทนก้มหน้ายอมรับคำสั่งด้วยความคับแค้นใจในวงสนทนาลับๆยามค่ำคืนเริ่มมีเสียงซุบซิบนินทาและวางแผนที่จะบั่นทอนอำนาจของตระกูลเจ้าและผลกระทบที่ร้ายแรงที่สุดจากการรวบอำนาจของเจ้าตุลก็คือการผลักไสบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถแต่ไม่ยอมสยบต่ออำนาจเผด็จการให้ต้องหลบลี้หนีหน้าออกจากวงจรราชการไปคุณนางตงฉินหลายคนเลือกที่จะลาออกกลับไปทำไร่ไถนาบางคนถึงขั้นอพยพหลบหนีไปอยู่แคว้นอื่นเพราะไม่อยากตกเป็นเครื่องมือหรือต้องมาคอยหวาดระแวงว่าจะถูกเจ้าตุลสั่งประหารเมื่อใดหนึ่งในยอดคนแห่งยุคที่ได้รับผลกระทบจากพายุการเมืองในครั้งนี้และกำลังจะกลายเป็นตัวหมากสำคัญที่สั่นสะเทือนไปถึงดุลอำนาจระหว่างประเทศก็คือบุรุษผู้มีสติปัญญาปราดเปรื่องและมีวิสัยทัศน์กว้างไกลนามว่าสื่อหุ้ยครับสื่อหุ้ยเป็นขุนนางหนุ่มที่มีความสามารถระดับอัจฉริยะเขาเชี่ยวชาญทั้งพิชัยสงครามและการปกครองแต่ด้วยความที่เขาเป็นคนตรงไปตรงมาไม่ชอบประจบสอพลอและไม่ยอมก้มหัวให้กับความไม่ถูกต้องซื่อหุ้ยจึงกลายเป็นหนามยอกอกของเจ้าตุลมาโดยตลอดความขัดแย้งระหว่างสองขุนพลผู้ยิ่งใหญ่แห่งแคว้นจิ้นกำลังจะถึงจุดแตกหักและมันจะนำไปสู่ยุทธการทางการเมืองที่ล้ำลึกและเต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์เมื่อร่มเงาแห่งคุณธรรมของอดีตเจ้าธิราชได้จางหายไปจนหมดสิ้นแคว้นจิ้นที่เคยสงบร่มเย็นกำลังจะกลายเป็นลานประลองกำลังของเหล่าขุนนางที่กระหายอำนาจซื่อหุ้ยจะเผชิญหน้ากับความกดดันจากเผด็จการอย่างเจ้าตุลอย่างไร
และชะตากรรมของเขาจะถูกพัดพาไปสู่ดินแดนใดติดตามความเข้มข้นของการเมืองภายในแคว้นจิ้นต่อในพาร์ท 2 ครับท่านผู้ฟังครับในหอคอยแห่งอำนาจที่สูงตระหง่านความหนาวเหน็บมักไม่ได้มาจากลมฟ้าอากาศแต่มาจากจิตใจของมนุษย์ที่เต็มไปด้วยความระแวงสงสัยเมื่อเจ้าตุนก้าวขึ้นมากุมบังเหียนแคว้นจิ้นอย่างเบ็ดเสร็จแผ่นดินที่เคยร่มเย็นภายใต้บารมีของจิ้นเหวินกงก็เริ่มเปลี่ยนไปบรรยากาศในราชสำนักเจียงเต็มไปด้วยความอึดอัดขุนนางน้อยใหญ่ต่างพากันก้มหน้าเดินมุดๆไม่กล้าสบตากันเพราะกลัวว่าคำพูดเพียงคำเดียวอาจจะไปสะกิดหูของสายลับตระกูลเจ้าเข้าและในท่ามกลางพายุแห่งอำนาจนี้เองบุรุษนามว่าสื่อหุยยอดกุนซือผู้มีสายตาแหลมคมดุจพญาอินทรีกลับกลายเป็นเป้าหมายสำคัญที่เจ้าตุนมองว่าเป็นเสี้ยนหนามที่ต้องบ่งออกให้พ้นทางสื่อหุยหรือที่ในบางตำราเรียกว่าฟ้านหุยเป็นคนหนุ่มที่เปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์และมีความซื่อตรงอย่างยิ่งยวดเขาไม่ได้มีเพียงแค่ความสามารถในการวางแผนการรบที่เฉียบขาดแต่เขายังเป็นนักรัฐศาสตร์ที่เข้าใจหัวใจของประชาชนอย่างลึกซึ้งในสายตาของสื่อหุยอำนาจของกษัตริย์คือรากแก้วส่วนขุนนางคือกิ่งก้านที่ต้องช่วยกันค้ำชูไม่ใช่กาฝากที่สูบกินน้ำเลี้ยงจนต้นไม้ตายซึ่งแนวคิดนี้ขัดแย้งอย่างรุนแรงกับวิถีทางของเจ้าตุนที่กำลังสถาปนาระบบเผด็จการตระกูลขุนนางขึ้นมาแทนที่ระเบียบเดิมความขัดแย้งระหว่างสองยอดคนเริ่มปะทุขึ้นในงานประชุมราชการครั้งสำคัญเมื่อเจ้าตุนเสนอให้มีการขึ้นภาษีที่ดินและเสบียงกลางเพื่อซ่อมแซมกองทัพและสร้างจวนที่พำนักใหม่ให้สมเกียรติมหาเสนาบดีขุนนางส่วนใหญ่พากันนิ่งเงียบพยักหน้าตามน้ำเพราะเกรงกลัวบารมีแต่สื่อหุยกลับก้าวออกมากลางท้องพระโรงท่ามกลางสายตาที่ตกตะลึงของทุกคนเขาประสานมือคารวะเจ้าตุนอย่างนอบน้อมแต่แววตาหนักแน่นดุจหินผาแล้วกล่าวด้วยน้ำเสียงที่ดังกังวานว่าท่านมหาเสนาบดีบัดนี้แว่นแคว้นเพิ่งผ่านพ้นงานศพของอดีตกษัตริย์ประชาชนยังโศกเศร้าและเหนื่อยล้าจากสงครามที่ช่องเขาเหยาการรีดนาทาเร้นในยามนี้เปรียบเสมือนการเติมฟืนเข้ากองไฟความแข็งแกร่งของแคว้นจิ้นไม่ได้อยู่ที่ความหรูหราของจวนขุนนางแต่ที่ความอิ่มท้องของราษฎรขอท่านโปรดทบทวนแผนการนี้ใหม่เถิดคำพูดของสื่อหุยเปรียบเสมือนการตบหน้าเจ้าตุนกลางที่สาธารณะใบหน้าของเจ้าตุนแดงก่ำด้วยความโกรธเกลียดแววตาที่เคยนิ่งสงบฉายรังสีอำมหิตออกมาอย่างชัดเจนแม้เจ้าตุนจะไม่ได้สั่งประหารสื่อหุยในทันทีเพราะเกรงใจชื่อเสียงและความจงรักภักดีของทหารที่มีต่อสื่อหุยแต่เขาก็เริ่มปฏิบัติการโดดเดี่ยวพยักอย่างแยบยลสื่อหุยถูกลดบทบาทลงเรื่อยๆงานสำคัญถูกโยนให้คนของตระกูลเจ้าทำแทนตำแหน่งหน้าที่ที่เคยสำคัญถูกเปลี่ยนให้ไปดูแลงานจุกจิกที่ไร้อำนาจตัดสินใจแต่คลื่นใต้น้ำที่รุนแรงที่สุดเกิดขึ้นเมื่อมีการถกเถียงเรื่องการสถาปนากษัตริย์องค์ใหม่เจ้าตุนมีความคิดที่จะไปอัญเชิญองค์ชายที่ประทับอยู่ต่างแคว้นกลับมาครองบัลลังก์เพื่อที่เขาจะได้ควบคุมได้ง่ายขึ้นแต่สื่อหุยกลับมองเห็นความวุ่นวายที่จะตามมาหากมีการข้ามขั้นตอนจารีตประเพณีความเห็นที่ต่างกันในเรื่องคอขาดบาดตายเช่นนี้ทำให้เจ้าตุนตัดสินใจว่าแคว้นจิ้นไม่สามารถมีพยัคฆ์2 ตัวในถ้ำเดียวกันได้อีกต่อไปเจ้าตุนเริ่มใช้แผนสกปรกโดยการปล่อยข่าวลือว่าสื่อหุยกำลังลอบติดต่อกับแคว้นฉินเพื่อก่อการกบฏขุนนางสอพลอที่เจ้าตุนชุบเลี้ยงไว้ต่างพากันประโคมข่าวนี้จนหนาหูสื่อหุยผู้ซื่อตรงเริ่มมองเห็นสัญญาณมรณะเขาตระหนักดีว่าหากเขายังดื้อรั้นอยู่ต่อที่เมืองเจียงเขาคงไม่มีโอกาสได้ตายอย่างสมเกียรติในสนามรบแต่จะถูกฆ่าทิ้งอย่างสุนัขข้างถนนโดยข้อหาที่เขาไม่ได้ก่อในคืนที่มืดมิดไร้แสงจันทร์สื่อหุยตัดสินใจทำสิ่งที่เจ็บปวดที่สุดในชีวิตลูกผู้ชาย
เขาถอดเสื้อชุดขุนนางพับไว้อย่างเรียบร้อยบนโต๊ะทำงานวางตราประจำตำแหน่งไว้เคียงข้างแล้วลอบออกจากคฤหาสน์เพียงลำพังพร้อมกับม้าคู่ใจเขาควบตะบึงฝ่าลมหนาวมุ่งหน้าไปยังทิศตะวันตกข้ามแม่น้ำฮวงโหที่เชี่ยวกรากเพื่อไปขอลี้ภัยทางการเมืองที่แคว้นฉู่และต่อมาคือแคว้นฉินดินแดนของอดีตมิตรที่กลายเป็นศัตรูคู่อาฆาตการลี้ภัยของสื่อหุ้ยกลายเป็นข่าวใหญ่ที่สั่นสะเทือนไปทั้งแผ่นดินจงหยวนเจ้าตุนแซงทำเป็นโกรธแค้นและสั่งประกาศจับในฐานะคนทรยศแต่ลึกๆแล้วเขากลับโล่งใจที่เสี้ยนหนามชิ้นใหญ่หลุดออกไปจากราชสำนักเสียทีทว่าเจ้าตุนหารู้ไม่ว่าการขับสายสื่อหุ้ยออกไปในครั้งนี้คือการมอบสุดยอดอาวุธทางสติปัญญาให้แก่ศัตรูโดยตรงเมื่อสื่อหุ้ยเดินทางไปถึงแคว้นฉินฮู่กงที่กำลังกระหายยอดคนมาช่วยฟื้นฟูแคว้นหลังความพ่ายแพ้ที่ช่องเขาเหยาก็ให้การต้อนรับสื่อหุ้ยอย่างสมเกียรติประดุจแขกเมืองผู้ทรงเกียรติมูกงไม่ได้มองสื่อหุ้ยเป็นคนทรยศแต่มองเป็นกุญแจสำคัญที่จะใช้ไขจุดอ่อนของแคว้นจิ้นสื่อหุ้ยถูกเชิญให้เข้าร่วมประชุมลับในค่ายทหารของแคว้นฉินเขาใช้ความรู้เชิงลึกเกี่ยวกับชัยภูมิรูปขบวนทัพและนิสัยของแม่ทัพแคว้นจิ้นแต่ละคนมาช่วยวางแผนการรบให้แก่กองทัพทมิฬแห่งตะวันตกภายใต้การแนะนำของสื่อหุ้ยกองทัพฉินที่เคยพ่ายแพ้กลับมาฮึดสู้และเปลี่ยนกลยุทธ์จากการบุกทะลวงตรงๆมาเป็นการใช้เล่ห์เหลี่ยมและการซุ่มโจมตีที่แยบยลสื่อหุ้ยสอนให้ทหารฉินรู้จักการอ่านใจเจ้าตุนเขารู้ว่าเจ้าตุนเป็นคนโมโหร้ายและบ้าอำนาจจึงวางกลอุบายล่อหลอกให้กองทัพจิ้นต้องเสียขบวนครั้งแล้วครั้งเล่าจนแคว้นจิ้นเริ่มเสียเปรียบในสงครามชายแดนทหารจิ้นล้มตายเป็นจำนวนมากเพียงเพราะต้องเผชิญกับกุนซือที่รู้จักพวกเขาดีกว่าใครเพื่อนความสูญเสียที่ทวีความรุนแรงขึ้นทำให้เจ้าตุนเริ่มอยู่ไม่สุขประชาชนเริ่มตั้งคำถามว่าเหตุใดมหาอำนาจอันดับหนึ่งอย่างจิ้นถึงเพลี้ยงพล้ำให้แก่แคว้นฉินซ้ำแล้วซ้ำเล่าขุนนางในราชสำนักเริ่มกระซิบกระซาบกันว่าหากสื่อหุ้ยยังอยู่ที่นี่แคว้นจิ้นคงไม่ตกอยู่ในสภาพเช่นนี้คำพูดเหล่านี้เปรียบเสมือนเข็มที่ทิ่มแทงอีโก้ของเจ้าตุนอย่างแรงเขาเริ่มตระหนักได้ว่าตนเองพลาดอย่างมหันต์ที่ปล่อยให้มันสมองระดับชาติหลุดมือไปอยู่ในมือศัตรูเจ้าตุนนั่งนิ่งอยู่ในจวนมหาเสนาบดีมองดูแผนที่สงครามที่เต็มไปด้วยรอยแตกร้าวเขาเริ่มเข้าใจแล้วว่าการมีอำนาจล้นฟ้าแต่นิรันดร์ด้วยความโดดเดี่ยวนั้นไร้ความหมายหากไม่มีคนเก่งที่ไว้ใจได้มาช่วยค้ำชูแต่อำนาจที่เขาเคยใช้อย่างเด็ดขาดกลับกลายเป็นกำแพงที่ขวางกั้นไม่ให้ใครกล้าเสนอหน้ามาช่วยงานเขาอย่างจริงใจข้าต้องเอาสื่อหุ้ยกลับมาเจ้าตุนพึมพำกับตัวเองด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นแต่ปนความกังวลไม่ว่าจะต้องใช้ทองคำท่วมหัวหรือต้องใช้เล่ห์เหลี่ยมพลิกฟ้าคว่ำดินเพียงใดข้าจะปล่อยให้ยอดกุนซือผู้นี้อยู่รับใช้แคว้นฉินต่อไปไม่ได้อีกแล้วมิฉะนั้นแคว้นจิ้นภายใต้กำมือของข้าจะต้องพังพินาศเพราะน้ำมือของคนที่ข้าขับไล่ไปเองแต่ท่านผู้ฟังครับการจะดึงตัวคนที่คุณเคยใส่ร้ายป้ายสีคนที่คุณเคยพยายามจะฆ่าและคนที่บัดนี้กลายเป็นแม่ทัพใหญ่ของฝั่งตรงข้ามให้กลับคืนถิ่นนั้นมันยากยิ่งกว่าการงมเข็มในมหาสมุทรเสียอีกสื่อหุ้ยไม่ใช่คนเห็นแก่เงินและเขาก็ไม่ใช่คนขี้ขลาดที่จะยอมก้มหัวให้ใครง่ายๆการจะทำภารกิจเฮดฮันติ้งครั้งประวัติศาสตร์นี้เจ้าตุนต้องงัดสุดยอดกลยุทธ์จารชนซ้อนกลที่โลกต้องจารึกและต้องยอมเสียสละหมากตัวสำคัญในมือเพื่อพิสูจน์ความจริงใจคลื่นใต้น้ำในราชสำนักเจียงกำลังจะพุ่งปะทะกับพายุแห่งตะวันตกแผนจารชนซ้อนกลเพื่อล่าตัวสื่อหุ้ยจะเริ่มต้นขึ้นอย่างไรและเจ้าตุนจะใช้อุบายล้ำลึกขนาดไหนเพื่อหลอกทั้งแคว้นฉินและสื่อหุ้ยให้ตกหลุมพรางติดตามความตื่นเต้นระทึกใจได้ในพาร์ท 3ครับท่านผู้ฟังครับสายลมจากทิศตะวันตกที่พัดเข้าสู่แคว้นจิ้นในยามนี้ไม่ได้นำพามาเพียงแค่ความหนาวเหน็บแห่งฤดูกาลเท่านั้น
แต่มันยังหอบเอาความตายและความหวาดผวามาสู่ทหารหารตามแนวชายแดนอย่างไม่หยุดหย่อนเมื่อยอดกุนซือผู้เปรียบเสมือนมันสมองของแคว้นอย่างซือหุ้ยจำต้องสวมชุดเกราะของแคว้นศัตรูผลลัพธ์ที่ตามมานั้นน่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าการเผชิญหน้ากับกองทัพนับแสนเสียอีกครับแคว้นฉินภายใต้การนำของฉินมู่กงซึ่งเคยกอดความพ่ายแพ้และคราบน้ำตาจากยุทธการช่องเขาเหยาบัดนี้ได้ฟื้นคืนชีพกลับมาดุจพญาหมาป่าที่หิวโซและสิ่งที่ทำให้หมาป่าฝูงนี้อันตรายที่สุดไม่ใช่เขี้ยวเล็บที่แหลมคมขึ้นแต่เป็นเพราะพวกมันมีดวงตาที่สามารถมองทะลุจุดอ่อนของเหยื่อได้อย่างปรุโปร่งดวงตานั้นก็คือสติปัญญาของสื่อหุ้ยครับท่านผู้ฟังต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าในโลกของการทำสงครามยุคโบราณการรู้เขารู้เราคือสุดยอดของพิชัยสงครามสื่อหุ้ยไม่ได้แค่รู้ว่ากองทัพแคว้นจิ้นมีกำลังพลเท่าไหร่หรือตั้งค่ายอยู่ที่ไหนแต่เขารู้ลึกซึ้งไปถึงสันดานและวิธีคิดของแม่ทัพแคว้นจิ้นทุกคนเขารู้ว่าแม่ทัพคนไหนใจร้อนและยั่วยุให้สติแตกได้ง่ายเขารู้ว่าขุนพลคนไหนขี้ระแวงและสามารถใช้แผนยุแยงให้แตกแยกได้เขารู้แม้กระทั่งว่ากองทัพจิ้นมักจะหย่อนยานในการลาดตระเวนช่วงเวลาใดของวันด้วยข้อมูลเชิงลึกระดับความลับสุดยอดเหล่านี้สื่อหุ้ยได้ปรับเปลี่ยนยุทธวิธีการรบของแคว้นฉินใหม่ทั้งหมดเขาห้ามไม่ให้ทหารฉินเข้าปะทะด้วยกำลังหลักตรงๆเพราะรู้ว่าทหารราบของจิ้นนั้นแข็งแกร่งแต่เขาเน้นการทำสงครามแบบกองโจรตัดเสบียงลอบโจมตีค่ายในยามวิกาลและสร้างข่าวลือลวงตาเพื่อให้ทัพจิ้นต้องเดินทัพไปมาจนเหนื่อยล้าทหารแคว้นจิ้นที่เคยรบชนะมาตลอดบัดนี้ตกอยู่ในสภาพเหมือนคนตาบอดที่ถูกผีสางทุบตีพวกเขามองไม่เห็นศัตรูแต่กลับต้องสูญเสียลี้พลและป้อมค่ายไปทีละแห่งสองแห่งความหวาดผวาแพร่กระจายไปทั่วกองทัพขวัญกำลังใจตกต่ำถึงขีดสุดถึงขั้นมีคำกล่าวในหมู่ทหารจิ้นว่าสู้กับผีสางยังดีกว่าสู้กับกองทัพที่มีสื่อหุ้ยเป็นกุญสือข่าวความพ่ายแพ้ที่ชายแดนตะวันตกทยอยส่งตรงถึงเมืองหลวงเจียงราวกับเกร็ดหิมะที่ตกลงมาไม่ขาดสายบรรยากาศในราชสำนักที่เคยถูกปกครองด้วยความกลัวภายใต้อำนาจเผด็จการของเจ้าตุนเริ่มเกิดรอยร้าวขุนนางที่เคยเอาแต่ก้มหน้าประจบสอพรเริ่มมีเสียงซุบซิบนินทากันในที่ลับประชาชนชาวเมืองเริ่มตั้งคำถามถึงความสามารถของมหาเสนาบดีว่าเหตุใดมหาอำนาจอันดับหนึ่งของแผ่นดินจงหยวนถึงต้องมาเสียท่าให้แก่แคว้นฉินซ้ำแล้วซ้ำเล่าและผู้ที่รับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนนี้ได้ดีที่สุดก็คือตัวของเจ้าตุนเองครับท่านผู้ฟังครับลองจินตนาการถึงสภาพจิตใจของเจ้าตุนในเวลานี้ดูสิครับเขาคือบุรุษผู้ก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดของอำนาจสามารถชี้ตายกษัตริย์และสั่งประหารขุนนางได้เพียงแค่พลิกฝ่ามือคฤหาสน์ของเขาหรูหรายิ่งกว่าพระราชวังทรัพย์สมบัติกองเป็นภูเขาแต่ในยามค่ำคืนเจ้าตุนกลับไม่อาจข่มตาหลับได้ลงเขาเดินวนเวียนอยู่ในห้องทำงานที่กางแผนที่แผ่นดินจีนเอาไว้แสงเทียนสลัวสะท้อนให้เห็นใบหน้าที่ซูบเสียวและเส้นผมที่เริ่มเปลี่ยนเป็นสีขาวก่อนวัยอันควรทุกครั้งที่เจ้าตุนมองไปที่แนวชายแดนตะวันตกบนแผนที่ซึ่งมีหมุดสีดำของแคว้นฉินค่อยๆรุกคืบเข้ามามันเปรียบเสมือนเข็มแหลมที่ทิ่มแทงลงไปในอีโก้และความหยิ่งทะนงของเขาเจ้าตุนเริ่มตระหนักถึงสัจธรรมข้อหนึ่งที่โหดร้ายที่สุดอำนาจทางการเมืองที่เขาสร้างขึ้นมาด้วยความเด็ดขาดและเผด็จการมันสามารถควบคุมคนในแคว้นได้ก็จริงแต่มันไม่สามารถเอาชนะศัตรูที่อยู่หน้าด่านได้กองทหารองครักษ์นับพันที่คุ้มกันจวนของเขาไม่สามารถปกป้องแผ่นดินจิ้นจากการรุกรานของแคว้นฉินได้เลยในความเงียบสงัดของยามวิกาลเจ้าตุนต้องเผชิญหน้ากับศัตรูที่น่ากลัวที่สุดในชีวิตนั่นก็คือความจริงครับเขาต้องกลืนเลือดและยอมรับกับตัวเองว่าการปกครองแบบเบ็ดเสร็จของเขาคือสิ่งที่ผลักไสบุคลากรชั้นยอดอย่างสื่อหุ้ยให้ตกไปอยู่ในมือศัตรูดาบที่กำลังจ่อคอหอยแคว้นจิ้นอยู่ในเวลานี้คือดาบที่เขาเป็นคนยื่นให้กับแคว้นฉินด้วยมือของเขาเองหากปล่อยให้สถานการณ์ดำเนินต่อไปแคว้นฉินจะสามารถเจาะทะลวงเข้าสู่ใจกลางแคว้นจิ้นได้ในไม่ช้าและเมื่อแคว้นจิ้นล่มสลาย
ำนานความยิ่งใหญ่ของตระกูลเจ้าที่เขาสร้างมาอย่างเหนื่อยยากก็จะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ในฐานะตระกูลขุนนางทรราชที่ทำลายแผ่นดินเกิดของตนเองความตื่นรู้หรือ awakening ของเจ้าตุลในครั้งนี้ไม่ใช่ความตื่นรู้ทางศีลธรรมหรอกนะครับท่านผู้ฟังเขาไม่ได้รู้สึกผิดที่ทำตัวเป็นเผด็จการแต่เขาตื่นรู้ในเชิงยุทธศาสตร์เขาเข้าใจแล้วว่าการจะครองอำนาจได้อย่างยั่งยืนเขาไม่สามารถอยู่บนหอคอยงาช้างเพียงลำพังได้เขาต้องการสมองระดับอัจฉริยะมาช่วยค้ำยันบัลลังก์และสมองดวงเดียวในแผ่นดินที่จะแก้หมากกระดานนี้ได้ก็คือคนที่เขาสั่งเนรเทศไปในค่ำคืนที่พายุฝนโหมกระหน่ำเมืองหลวงเจียงเจ้าตุลได้เรียกประชุมลับสุดยอดภายในห้องใต้ดินของคฤหาสน์ตระกูลเจ้าผู้ที่ได้รับเชิญมาร่วมประชุมมีเพียงขุนพลและกุนซือคนสนิทที่จงรักภักดีที่สุดไม่กี่คนเท่านั้นบรรยากาศในห้องตึงเครียดจนแทบจะหายใจไม่ออกทุกคนต่างคิดว่าเจ้าตุลคงจะมาสั่งการให้ระดมพลครั้งใหญ่เพื่อไปแลกเลือดกับแคว้นฉินแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับทำให้ทุกคนต้องตกตะลึงจนอ้าปากค้างครับเจ้าตุลผู้ซึ่งเย่อหยิ่งและไม่เคยยอมรับผิดต่อหน้าใครได้ก้าวออกมายืนอยู่เบื้องหน้าแผนที่เขาถอนหายใจยาวและกล่าวด้วยน้ำเสียงที่แหบพร่าแต่แฝงไปด้วยความเด็ดขาดว่าพวกท่านคงเห็นแล้วว่าสถานการณ์ชายแดนตะวันตกของเรากำลังเข้าขั้นวิกฤตข้าจะไม่โทษดินฟ้าอากาศข้าจะไม่โทษทหารว่าไร้ความสามารถเพราะข้ารู้ดีว่าสาเหตุของความพ่ายแพ้ทั้งหมดนี้มาจากตัวข้าเองคำสารภาพของมหาเสนาบดีผู้ทรงอำนาจทำให้ห้องประชุมเงียบกริบราวกับป่าช้าเจ้าตุลกล่าวต่อไปว่าข้าปล่อยให้อำนาจและความระแวงบังตาจนตัดสินใจขับไล่สื่อหุ้ยออกไปบัดนี้พยัคฆ์พลัดถิ่นตัวนั้นกำลังแว้งกัดเราอย่างเจ็บปวดที่สุดการจะเอาชนะแคว้นฉินในยามนี้ไม่ใช่การส่งทหารไปตายเพิ่มแต่เราต้องถอนเขี้ยวเล็บของพวกมันออกมาให้ได้และเขี้ยวเล็บนั้นก็คือสื่อหุ้ยข้าได้ตัดสินใจแล้วไม่ว่าจะต้องแลกด้วยสิ่งใดเราต้องนำตัวสื่อหุ้ยกลับคืนสู่แคว้นจิ้นให้จงได้เหล่ากุนซือคนสนิทต่างมองหน้ากันด้วยความหนักใจขุนพลผู้หนึ่งก้าวออกมาและกราบทูลว่าท่านมหาเสนาบดีความคิดนี้ถูกต้องที่สุดแต่การปฏิบัติจริงนั้นยากยิ่งกว่าปีนขึ้นสวรรค์สื่อหุ้ยถูกท่านบีบคั้นจนต้องหนีตายไปอยู่แคว้นฉินมู่กงก็ยกย่องและชุบเลี้ยงเขาอย่างดีประดุจพระญาติเขาจะยอมกลับมาหาเราได้อย่างไรและต่อให้เขามีใจอยากกลับมาแคว้นฉินก็ไม่มีวันยอมปล่อยสุดยอดกุนซือผู้นี้ให้เดินกลับออกมาง่ายๆแน่นอนหากเราส่งทูตไปเจรจาก็เท่ากับไปประจานความอ่อนแอของเราให้ศัตรูเห็นเจ้าตุลแสยะยิ้มที่มุมปากแววตาของนักการเมืองจอมเล่ห์เหลี่ยมกลับมาฉายแสงอีกครั้งเขาตอบกลับไปว่าใครบอกว่าข้าจะส่งทูตไปเจรจาเล่าการเมืองระหว่างประเทศที่แท้จริงเขาไม่ใช้คำพูดสวยหรูกันหรอกเขาใช้เล่ห์กลและการหลอกลวงต่างหากหากแคว้นฉินไม่ยอมปล่อยคนเราก็ต้องทำให้ฉินมู่กงหวาดระแวงและขับไล่สื่อหุ้ยออกมาเองและในขณะเดียวกันเราก็ต้องทำให้สื่อหุ้ยเชื่อมั่นว่าแคว้นจิ้นพร้อมที่จะต้อนรับเขากลับมาอย่างสมเกียรติที่สุดแผนการที่เจ้าตุลกำลังจะนำเสนอนี้คือหนึ่งในสุดยอดกลยุทธ์จารชนที่ล้ำลึกและโหดเหี้ยมที่สุดในยุคชุนชิวครับมันเรียกว่าแผนจารชนซ้อนกลผสมผสานกับกลเนื้อขมหรือการยอมเจ็บตัวเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือเจ้าตุลอธิบายแผนการอันซับซ้อนนี้ให้เหล่าขุนพลฟังทุกคนต่างพากันขนลุกสู้เพราะมันคือการเดิมพันด้วยชีวิตและเกียรติยศของคนคนหนึ่งเพื่อแลกกับอนาคตของแผ่นดินเจ้าตุลต้องการใครสักคนที่มีความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวมีสติปัญญาไหวพริบเป็นเลิศและที่สำคัญที่สุดคือต้องมีความจงรักภักดีต่อแคว้นจิ้นจนยอมสละได้แม้กระทั่งชีวิตและชื่อเสียงของตนเองคนผู้นั้นจะต้องรับบทเป็นหมากตัวตายที่ต้องถูกเจ้าตุลใส่ร้ายป้ายสีถูกลงโทษอย่างหนักต่อหน้าทารกำนันเพื่อให้เกิดความเครียดแค้นและหลบหนีไปขอลี้ภัยที่แคว้นฉินจากนั้นเขาจะต้องแทรกซึมเข้าไปในราชสำนักของศัตรูหาทางติดต่อกับสื่อหุ้ย
และสร้างสถานการณ์ให้ฉินมู่กงเกิดความหวาดระแวงจนต้องยอมปล่อยตัวสื่อหุ้ยกลับมาท่านผู้ฟังครับภารกิจนี้มันคือการเดินเข้าสู่ประตูคุกและลานประหารชัดๆหากแผนแตกหมากตัวนี้จะต้องถูกแคว้นฉินสับเป็นหมื่นๆชิ้นและต่อให้แผนสำเร็จเขาก็อาจจะต้องทนแบกรับคำครหาว่าเป็นคนทรยศไปตลอดชีวิตในท่ามกลางความเงียบงันที่ทุกคนต่างก้มหน้าหลบตาบุรุษผู้หนึ่งก็ก้าวออกมายืนอยู่เบื้องหน้าเจ้าตุ่นเขาประสานมือคารวะอย่างหนักแน่นแววตาของเขาไม่มีความหวาดกลัวแม้แต่น้อยบุรุษผู้นี้มีนามว่าเว่ยโซ่ยอดขุนพลหนุ่มผู้ภักดีต่อแคว้นจิ้นเหนือสิ่งอื่นใดเว่ยโซ่กล่าวด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบแต่ทรงพลังว่าเพื่อความอยู่รอดของแผ่นดินจิ้นข้าน้อยเว่ยโซ่ขอยอมรับหน้าที่เป็นหมากตัวตายในกระดานนี้เองขอท่านมหาเสนาบดีจงลงมือกับข้าน้อยให้สมจริงที่สุดอย่าได้มีความปราณีเป็นอันขาดเจ้าตุนมองดวงตาของเว่ยโซ่ด้วยความสะเทือนใจลึกๆแล้วเขารู้สึกละอายใจที่ความผิดพลาดของเขาต้องทำให้ขุนพลผู้ซื่อสัตย์ต้องมารับเคราะห์กรรมแทนแต่ในสงครามแห่งอำนาจความเห็นอกเห็นใจคือสิ่งฟุ่มเฟือยเจ้าตุนเดินเข้าไปตบไหล่เว่ยโซ่อย่างแรงและกล่าวคำมั่นสัญญาว่าหากแผนการนี้สำเร็จแผ่นดินจิ้นจะไม่มีวันลืมความเสียสละของท่านข้าเจ้าตุนขอสาบานด้วยชีวิตว่าจะล้างมลทินและคืนเกียรติยศทั้งหมดให้ท่านอย่างแน่นอนแผนการล่าตัวมันสมองระดับชาติได้ถูกจุดชนวนขึ้นแล้วครับท่านผู้ฟังการละครฉากใหญ่ที่ต้องแลกด้วยเลือดเนื้อและความเจ็บปวดกำลังจะเปิดฉากขึ้นกลางเมืองหลงเจียงเว่ยโซ่จะต้องเผชิญกับความโหดร้ายรูปแบบใดเพื่อซื้อความเชื่อใจจากแคว้นศัตรูและเขาจะใช้เล่ห์เหลี่ยมชั้นครูแบบไหนในการดึงตัวพยัคฆ์อย่างสื่อหุ้ยให้ยอมหันหลังกลับมาตุภูมิติดตามความเข้มข้นของการเชื่อดเฉือนคมคายนี้ได้ในพาร์ท 4 ครับท่านผู้ฟังครับในตำราพิชัยสงครามซุนบูมีบทหนึ่งที่กล่าวถึงการใช้สายลับไว้ว่าสายลับที่ทรงอานุภาพที่สุดไม่ใช่สายลับที่เก่งกาจในการต่อสู้หรือลอบเร้นกายเก่งดุจเงาแต่คือสายลับที่สามารถทำให้ศัตรูเชื่อใจได้อย่างสนิทใจและวิธีที่จะทำให้ศัตรูที่ฉลาดหลักแหลมอย่างฉินมู่กงหลงเชื่อได้อย่างหมดจดนั้นมีเพียงวิธีเดียวครับนั่นคือการใช้กลเนื้อขมหรือการยอมทำร้ายร่างกายและทำลายเกียรติยศของตนเองเพื่อแลกกับความน่าเชื่อถือขั้นสูงสุดเช้าตรู่วันหนึ่งในราชสำนักเมืองเจียงท้องฟ้ายังไม่ทันสว่างดีบรรยากาศในการประชุมขุนนางก็เต็มไปด้วยความตึงเครียดตามปกติเจ้าตุนมหาเสนาบดีผู้กุมอำนาจเบ็ดเสร็จนั่งตระหง่านอยู่เบื้องหน้ากษัตริย์น้อยเขากำลังสั่งการเรื่องการเกณฑ์แรงงานชาวบ้านมาสร้างกำแพงเมืองเพิ่มเติมซึ่งเป็นนโยบายที่สร้างความเดือดร้อนให้แก่ราษฎรเป็นอย่างมากบรรดาขุนนางต่างก้มหน้าเงียบกริบไม่มีใครกล้าปริปากคัดค้านแต่แล้วท่ามกลางความเงียบนั่นเองขุนพลหนุ่มนามว่าเว่ยโซ่ก็ก้าวพรวดออกมากลางท้องพระโรงเขายืดอกและชี้หน้าด่าทอเจ้าตุ่นด้วยเสียงอันดังกังวานว่าท่านมหาเสนาบดีท่านมันทรราชที่เห็นแก่ตัวทหารที่ชายแดนกำลังบาดเจ็บล้มตายเพราะขาดแคลนเสบียงแต่ท่านกลับจะเกณฑ์ชาวบ้านที่กำลังเดือดร้อนมาสร้างกำแพงหินเพื่อปกป้องจวนของท่านเองท่านกำลังสูบเลือดสูบเนื้อแผ่นดินจิ้นจนเหือดแห้งหากอดีตเจ้าธิราชจิ้นเหวินกงยังมีชีวิตอยู่ท่านคงถูกสับเป็นหมื่นชิ้นไปแล้วคำด่าทอที่รุนแรงและตรงไปตรงมานี้เปรียบเสมือนฟ้าผ่าลงกลางท้องพระโรงครับท่านผู้ฟังคุณนางทุกคนเบิกตากว้างด้วยความตกตะลึงพวกเขาคิดว่าเว่ยโซ่คงจะเสียสติไปแล้วที่กล้าท้าทายพญามัจจุราชอย่างเจ้าตุลต่อหน้าทารกำนันเช่นนี้เจ้าตุลลุกขึ้นยืนด้วยความโกรธจัดใบหน้าของเขาแดงก่ำเส้นเลือดที่ขมับปูดโปนเขาตวาดกลับด้วยเสียงที่ดังก้องว่าทหารลากตัวไอ้คนทรยศกำเริบสืบสารผู้นี้ออกไปที่ลานหน้าท้องพระโรงถอดชุดเกราะของมันออกแล้วใช้ไม้พลองโบยมัน100 ไม้โบยให้เนื้อหนังมันหลุดลุ่ย
โบยจนกว่ามันจะร้องขอชีวิตจากข้าทหารองครักษ์รูปร่างกำยำหลายคนกรูเข้ามารวบตัวเว่ยโซ่ลากออกไปที่ลานหินกว้างเว่ยโซ่ถูกจับมัดขึงพืชกับม้านั่งสำหรับลงทันเสื้อผ้าท่อนบนถูกฉีกขาดเผยให้เห็นแผ่นหลังที่เต็มไปด้วยหมัดกล้ามและแล้วเสียงไม้พลองที่หวดกระทบเนื้อคนก็ดังขึ้นอย่างน่าสยดสยองครับเพี้ยเพี้ยเพี้ยทุกครั้งที่ไม้พลองไม้เนื้อแข็งฟาดลงไปบนแผ่นหลังของเว่ยโซ่ผิวหนังก็แตกปริและมีเลือดสีแดงสดสาดกระเซ็นออกมาบรรดาขุนนางที่ยืนดูเหตุการณ์ต่างพากันเบือนหน้าหนีด้วยความเวทนาทนดูความโหดร้ายนี้ไม่ได้แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนต้องขนลุกสู้ก็คือเว่ยโซ่ไม่ยอมร้องขอชีวิตเลยแม้แต่คำเดียวเขากัดฟันแน่นจนเลือดไหลซึมออกจากมุมปากและทุกครั้งที่มีแรงพอเขาจะตะโกนด่าทอสาปแช่งเจ้าตุ่นและตระกูลเจ้ายังสาดเสียเทเสียทำให้เจ้าตุ่นยิ่งสั่งให้ทหารลงน้ำหนักมือฟาดแรงขึ้นไปอีกการลงทันดำเนินไปจนครบ100ไม้แผ่นหลังของเว่ยโซ่ในเวลานี้ไม่มีชิ้นดีครับมันกลายเป็นก้อนเนื้อที่เละเทะและอาบชุ่มไปด้วยเลือดสีแดงฉานร่างของเขากระตุกเกร็งสติสัมปชัญญะเลือนรางเต็มทีเจ้าตุนสั่งให้ทหารนำร่างที่บอบช้ำปางตายของเว่ยโซ่ไปโยนทิ้งไว้ในคุกใต้ดินสั่งริบทรัพย์สมบัติทั้งหมดและเตรียมจะประหารชีวิตในอีก3 วันให้หลังท่านผู้ฟังครับละครฉากใหญ่ฉากนี้สมจริงจนไม่มีใครในแคว้นจิ้นสงสัยเลยแม้แต่น้อยทุกคนเชื่อสนิทใจว่าเว่ยโซ่คือขุนนางตงฉินที่ถูกทรราชเจ้าตุนกลั่นแกล้งและกำลังจะพบจุดจบอันน่าเศร้าแต่ในความเป็นจริงแล้วท่ามกลางความมืดมิดของคุกใต้ดินในคืนนั้นทหารยามที่เป็นคนสนิทของเจ้าตุนได้ลอบเข้ามาปลดโซ่ตรวนให้เว่ยโซ่นำยาสมานแผลชั้นดีมาทาให้และพยุงร่างของเขาขึ้นหลังม้าฝีเท้าจักรที่เตรียมไว้ล่วงหน้าเว่ยโซ่ฝืนความเจ็บปวดแสนสาหัสควบม้าหนีออกจากเมืองหลวงเจียงไนยามวิกาลเขามุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตกข้ามแม่น้ำฮวงโหและเดินทางร่อนแรมเข้าไปในดินแดนของแคว้นฉินด้วยสภาพที่อิดโรยและเต็มไปด้วยบาดแผลที่เน่าเปื่อยเมื่อเว่ยโซ่เดินทางมาถึงค่ายทหารชายแดนของแคว้นฉินเขาก็แซงทำเป็นหมดสติร่วงหล่นจากหลังม้าทหารฉินรีบเข้าควบคุมตัวและนำเขาส่งไปยังเมืองหลวงเพื่อเข้าเฝ้าฉินมู่กงทันทีในท้องพระโรงของแคว้นฉินฉินมู่กงกษัตริย์ผู้มากเล่ห์ทอดพระเนตรมองร่างของขุนพลแคว้นจิ้นที่คุกเข่าอยู่เบื้องหน้าด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความหวาดระแวงฉินมู่กงเคยมีบทเรียนราคาแพงจากการไว้ใจคนแคว้นจิ้นมาแล้วพระองค์ตรัสถามด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่าเจ้าคือขุนพลเว่ยโซ่แห่งแคว้นจิ้นเหตุใดจึงสมสารมาถึงแคว้นฉินในสภาพยิ่งสุนัขจนตรอกเช่นนี้คิดจะมาใช้เล่ห์กลอันใดกับข้าอีกเว่ยโซ่เงยหน้าขึ้นดวงตาของเขาเต็มไปด้วยไฟแค้นที่ถูกแซงคำขึ้นมาอย่างแนบเนียนเขากระชากเสื้อคลุมที่ขาดรุ่งริ่งออกเผยให้เห็นแผ่นหลังที่เต็มไปด้วยแผลชะกันที่เพิ่งจะตกสะเก็ดเลือดและน้ำเหลืองยังคงไหลซึมออกมาภาพนั้นน่าสยดสยองจนขุนนางแคว้นฉินหลายคนต้องสูดปากด้วยความเสียวไส้เว่ยโซ่กราบทูลด้วยเสียงที่สั่นเครือว่าต้าหวางโปรดทอดพระเนตรบาดแผลเหล่านี้เถิดนี่คือผลงานของเจ้าตุนทรราชผู้ชั่วช้าที่กุมอำนาจแคว้นจิ้นเอาไว้มันทำลายกฎเกณฑ์ของบรรพชนกดขี่ข่มเหงคุณนางตงฉินข้าน้อยเพียงแค่ตักเตือนมันด้วยความหวังดีแต่มันกลับสั่งโบยข้าน้อยเจียนตายและริบทรัพย์สินจนหมดสิ้นแคว้นจิ้นในเวลานี้ไม่ใช่แผ่นดินของคุณธรรมอีกต่อไปแล้วข้าน้อยแค้นใจนักที่ไม่อาจสับเนื้อเจ้าตุนมากินได้จึงขอสวามิภักดิ์ต่อต้าหวางขอพระองค์ทรงรับข้าน้อยไว้เป็นสุนัขรับใช้ข้าน้อยยินดีมอบแผนที่ลับของค่ายทหารจิ้นทั้งหมดให้เพื่อแลกกับโอกาสที่จะได้นำทัพหน้าไปเด็ดหัวเจ้าตุนด้วยมือของข้าน้อยเองท่านผู้ฟังครับจิตวิทยาที่เว่ยโซ่ใช้นี้ล้ำลึกมากครับเขาไม่ได้มาตัวเปล่าแต่เขาเอาบาดแผลแห่งความตายมาเป็นเครื่องรับประกันความแค้นและเอาข้อมูลความลับ
มาเป็นของกำนันฉินมู่กงมองแผ่นหลังที่เละเทะของเว่ยโซ่แล้วความหวาดระแวงก็เริ่มลดลงพระองค์คิดในใจว่าไม่มีมนุษย์คนไหนยอมเจ็บตัวเจียนตายขนาดนี้เพียงเพื่อมาหลอกลวงศัตรูหรอกความแค้นของเว่ยโซ่ต้องเป็นของจริงแน่ๆยิ่งไปกว่านั้นสิ่งที่เว่ยโซ่เล่ายังไปตรงกับอคติในใจหรือ confirmation bias ที่ฉินมู่กงมีต่อเจ้าตุนอยู่แล้วพระองค์ทรงทราบดีว่าเจ้าตุนเป็นคนโหดร้ายและเผด็จการการที่ขุนนางจิ้นจะทนไม่ไหวและหนีมาสวามิภักดิ์จึงเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลที่สุดในสายตาของกษัตริย์แคว้นฉินมู่กงแย้มสรวนด้วยความพึงพอใจพระองค์สั่งให้หมอหลวงมารักษาบาดแผลให้เว่ยโซ่พระราชทานคฤหาสน์และทรัพย์สมบัติให้และแต่งตั้งให้เขาเป็นที่ปรึกษาทางการทหารแผนการขั้นแรกของเจ้าตุนประสบความสำเร็จอย่างงดงามเว่ยโซ่สามารถแทรกซึมเข้าสู่แกนกลางอำนาจของแคว้นฉินได้อย่างแนบเนียนเมื่อเวลาผ่านไปหลายเดือนบาดแผลบนหลังของเว่ยโซ่เริ่มหายสนิทเขาสร้างผลงานด้วยการให้ข้อมูลที่ถูกต้องบ้างผิดบ้างประปรายแต่เพียงพอที่จะทำให้ฉินมู่กงไว้วางใจและในที่สุดโอกาสที่เว่ยโซ่รอคอยก็มาถึงเมื่อเขาได้รับอนุญาตให้เข้าไปร่วมวงสนทนากับสื่อหุยยอดกุนซือผู้เป็นเป้าหมายหลักของภารกิจนี้การพบกันระหว่างเว่ยโซ่และสื่อหุยเกิดขึ้นในศาลาชมจันทร์ที่เงียบสงบภายในคฤหาสน์ของสื่อหุยยังคงเป็นบุรุษที่เยือกเย็นและมีสายตาที่มองทะลุสรรพสิ่งเขารินสุราให้เว่ยโซ่และเอ่ยถามสารทุกข์สุขดิบเรื่องราวในแคว้นจิ้นเมื่อเว่ยโซ่มั่นใจว่าไม่มีสายลับของแคว้นฉินอยู่บริเวณนั้นเขาจึงวางจอกสุราลงลุกขึ้นยืนแล้วถอยหลังไป1 ก้าวก่อนจะคุกเข่าลงบนพื้นและโขกศีรษะให้สื่อหุยอย่างแรง3 ครั้งสื่อหุยตกใจมากรีบเข้ามาพยุงเว่ยโซ่และถามว่าท่านขุนพลท่านทำเช่นนี้หมายความว่าอย่างไรเราต่างก็เป็นขุนนางพลัดถิ่นที่ต้องหนีภัยทรราชมาด้วยกันฉะไหนจึงต้องทำความเคารพข้ามากมายถึงพินนี้เว่ยโซ่เงยหน้าขึ้นแววตาของเขาไม่มีความโกรธแค้นแคว้นจิ้นหลงเหลืออยู่อีกต่อไปมีเพียงความจริงจังและน้ำตาแห่งความรักชาติที่ล้นเขากล่าวด้วยเสียงกระซิบที่สั่นสะท้านว่าท่านกุนซือบาดแผลบนหลังข้าเป็นของจริงแต่ความแค้นต่อแคว้นจิ้นนั้นเป็นของปลอมข้าคือสายลับที่ท่านมหาเสนาบดีเจ้าตุนส่งมาเพื่อขอขมาท่านและเพื่ออัญเชิญท่านกลับไปกอบกู้แผ่นดินเกิดของเราสื่อหุยชะงักงันราวกับถูกแช่แข็งดวงตาของเขาเบิกกว้างด้วยความสับสนและไม่เชื่อหูตัวเองเขาถอยห่างจากเว่ยโซ่และชี้หน้าด่าว่าเจ้าโกหกเจ้าตุนคือทรราชที่ใส่ร้ายป้ายสีและหมายจะเอาชีวิตข้าคนเย่อหยิ่งอย่างมันมีหรือจะยอมก้มหัวขอขมาใครนี่ต้องเป็นแผนการชั่วร้ายที่มันส่งเจ้ามาลอบสังหารข้าถึงแคว้นฉินเป็นแน่เว่ยโซ่สายหน้าและตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่เจ็บปวดว่าหากข้ามาเพื่อสังหารท่านข้าคงลงมือไปนานแล้วท่านกุนซือท่านคิดจริงๆหรือว่าเจ้าตุนไม่รู้ตัวว่าตนเองพลาดไปแล้วแคว้นจิ้นในยามนี้กำลังบอบช้ำอย่างหนักจากการโจมตีของแคว้นฉินทหารล้มตายเป็นใบไม้ร่วงประชาชนร้องไห้ระงมเจ้าตุนตระหนักแล้วว่าหากปราศจากสติปัญญาของท่านแคว้นจิ้นจะต้องถึงการอวสานเขาจึงยอมทิ้งอีโก้ทั้งหมดยอมสั่งโบยฆ่าจนเจียนตายเพื่อให้ข้าสามารถแทรกซึมเข้ามาพบท่านได้เว่ยโซ่ล้วงมือเข้าไปในสาบเสื้อชักม้วนผ้าไหมสีเลือดที่เขียนด้วยลายมือของเจ้าตุนออกมาม้วนผ้านั้นเปื้อนไปด้วยคราบเลือดและหยากน้ำตาเว่ยโซ่คลี่มันออกให้สื่อหุยอ่านข้อความในนั้นเต็มไปด้วยคำสารภาพผิดอย่างสุดซึ้งของเจ้าตุนที่ยอมรับความโง่เขลาของตนเองและวิงวอนขอให้สื่อหุยเห็นแก่สายเลือดชาวจิ้นเห็นแก่แผ่นดินที่บรรพบุรุษร่วมกันสร้างมาขอให้ลืมความแค้นส่วนตัวแล้วกลับไปเป็นเสาหลักให้แผ่นดินอีกครั้งเมื่อสื่อหุยได้อ่านจดหมายเลือดฉบับนั้นกำแพงแห่งความแค้นในใจของเขาก็พังทลายลงครับท่านผู้ฟังน้ำตาของลูกผู้ชายที่เข้มแข็งไหลรินอาบร่องแก้มสื่อหุยไม่ได้ร้องไห้เพราะสงสารเจ้าตุนแต่เขาร้องไห้เพราะความรักชาติที่ยังคงอัดแน่นอยู่ในสายเลือดเขารู้ดีว่า
แม้แคว้นฉินจะชุบเลี้ยงเขาอย่างดีเพียงใดแต่ที่นี่ก็ไม่ใช่บ้านเกิดเมืองนอนของเขาวิญญาณบรรพชนของเขายังคงฝังอยู่ในผืนดินแคว้นจิ้นซือหุ้ยหลับตาลงรวบรวมสติเมื่อเขาลืมตาขึ้นมาอีกครั้งแววตาของยอดกุนซือก็กลับมาเฉียบคมดุจเดิมเขากล่าวกับเว่ยโซ่ว่าข้าเข้าใจแล้วข้าจะกลับแคว้นจิ้นแต่การจะหลบหนีออกจากแคว้นฉินที่มีทหารยามแน่นหนาเช่นนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายหากเราแอบหนีไปเฉยๆฉินมู่กงจะต้องส่งทหารม้าไล่ล่าเราจนสุดล่าฟ้าเขียวเป็นแน่เราต้องใช้กลอุบายลวงให้แคว้นฉินเปิดประตูส่งเราออกไปอย่างสง่างามรอยยิ้มอันลึกล้ำปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเว่ยโซ่และสื่อหุยพยัคฆ์สองตัวแห่งแคว้นจิ้นได้ตกลงร่วมมือกันเพื่อสร้างสุดยอดแผนลวงโลกขั้นต่อไปพวกเขาตระหนักดีว่าการจะหลุดพ้นจากเนื้อมือของฉินมู่กงได้นั้นต้องอาศัยความโลภและความกระหายชัยชนะของศัตรูให้เป็นประโยชน์ในวันรุ่งขึ้นเว่ยโซ่และสื่อหุยได้ขอเข้าเฝ้าฉินมู่กงเป็นการด่วนเว่ยโซ่กราบทูลด้วยท่าทีตื่นเต้นว่าตาหวังข้าน้อยได้รับข่าวลับสุดยอดจากสายสืบในแคว้นจิ้นว่าบัดนี้เจ้าตุนกำลังล้มป่วยหนักขุนนางในราชสำนักกำลังแตกแยกและแย่งชิงอำนาจกันชายแดนฝั่งตะวันตกถูกทิ้งร้างไร้การป้องกันนี่คือโอกาสทองพันปีที่สวรรค์ประทานมาให้แคว้นฉินแล้วหากเรายกทัพไปตีเมืองเจียงในตอนนี้แคว้นจิ้นจะแตกพ่ายราวกับไม้ผุอย่างแน่นอนฉินมู่กงได้ยินดังนั้นก็ตาลุกวาวด้วยความโลภพระองค์หันไปถามความเห็นของสื่อหุยทันทีสื่อหุยแซงทำเป็นครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะประสานมือและกราบทูลสนับสนุนว่าสิ่งที่ขุนพลเว่ยโซ่กล่าวมานั้นมีเหตุผลพะยะค่ะแต่อย่างไรก็ตามการบุกเมืองหลวงของแคว้นจิ้นไม่ใช่เรื่องเล็กหากต้าหวางทรงไว้วางใจข้าน้อยสื่อหุยและขุนพลเว่ยโซ่ขออาสานำกองทหารม้าลาดตระเวนกลุ่มเล็กๆล่วงหน้าไปที่ชายแดนแม่น้ำฮวงโหเพื่อตรวจสอบความจริงและประสานงานกับไส้ศึกของเว่ยโซ่หากสถานการณ์เป็นใจตามนั้นเราจะส่งสัญญาณไฟให้ต้าหวางเคลื่อนทัพใหญ่ตามมาทันทีฉินมู่กงผู้ซึ่งกำลังหน้ามืดตามัวด้วยความอยากเป็นใหญ่หลงเชื่อกลุบายนี้อย่างสนิทใจครับพระองค์ไม่ทันคิดเลยว่าการส่งยอดกุนซือและอดีตขุนพลของศัตรูไปที่ชายแดนบ้านเกิดของพวกเขากันลำพังสองคนนั้นมันคือความเสี่ยงที่อันตรายที่สุดพระองค์อนุมัติแผนการทันทีและมอบหมายให้ทหารม้าฝีมือดีจำนวนหนึ่งติดตามไปคุ้มกันแผนจารชนซ้อนกลได้เดินทางมาถึงจุดไคลแม็กซ์แล้วครับท่านผู้ฟังนกน้อยที่เคยถูกขังอยู่ในกรงทองกำลังจะได้รับอนุญาตให้บินออกไปสู่ท้องฟ้ากว้างด้วยความเต็มใจของเจ้าของกรงเองการเดินทางสู่ชายแดนแม่น้ำฮวงโหครั้งนี้จะเต็มไปด้วยความระทึกใจเพียงใดและเมื่อความจริงเปิดเผยฉินมู่กงจะรู้สึกเจ็บปวดจากการถูกหลอกลวงมากแค่ไหนแคว้นจิ้นจะได้มันสมองระดับชาติกลับคืนมาเพื่อพลิกฟื้นความยิ่งใหญ่ได้หรือไม่ท่านผู้ฟังครับเมื่อกงล้อแห่งแผนจารชนซ้อนกลได้เริ่มหมุนไปแล้วมันก็ไม่อาจหยุดยั้งได้อีกต่อไปการเดินทางของยอดกุนซือสื่อหุยและขุนพลเดนตาอย่างเว่ยโซ่มุ่งหน้าออกจากเมืองหลวงของแคว้นฉินมุ่งสู่พรมแดนแม่น้ำฮวงโหเป็นการเดินทางที่เต็มไปด้วยความระทึกใจและแขวนอยู่บนเส้นได้ในทุกเสี้ยววินาทีครับท่านผู้ฟังลองจินตนาการถึงบรรยากาศในวันนั้นดูสิครับกองทหารม้าลาดตระเวนกลุ่มเล็กๆของแคว้นฉินห้อมล้อมคุ้มกันบุรุษสองคนที่เป็นดั่งมันสมองและกุญแจสำคัญของสงครามเสียงเกือกม้ากระทบพื้นดินดังก้องไปตามหุบเขาฝุ่นควันตลบอบอวนอยู่เบื้องหลังสายลมหนาวที่พัดมาจากทิศตะวันออกหอบเอากลิ่นอายของแม่น้ำและกลิ่นอายของมาตุภูมิมากระทบจมูกของสื่อหุยยิ่งเข้าใกล้ชายแดนมากเท่าไหร่หัวใจของพยัคฆ์พัดถิ่นผู้นี้ก็ยิ่งเต้นแรงขึ้นเท่านั้นตลอดการเดินทางเว่ยโซ่และสื่อหุยต้องแซงทำเป็นหารือกันเรื่องแผนการบุกแคว้นจิ้นเพื่อตบตาทหารแคว้นฉินที่ตามมาด้วยพวกเขาชี้ชวนกันดูภูมิประเทศแกล้งวาดแผนที่และพูดคุยถึงจุดอ่อนของกำแพงเมืองจิ้นอย่างออกรสออกชาติทหารแคว้นฉินต่างพากันพยักหน้าหนึกหงักและชื่นชมในความปราดเปรื่องของกุนซือทั้งสอง
โดยหารู้ไม่ว่าทุกถ้อยคำที่เปล่งออกมานั้นคือละครฉากสุดท้ายที่ถูกจัดเตรียมมาอย่างแนบเนียนที่สุดและแล้วในช่วงบ่ายของวันหนึ่งขบวนทหารม้าก็เดินทางมาถึงริมฝั่งแม่น้ำฮวงโหสายน้ำที่เชี่ยวกรากสีโคลนไหลหลากอยู่เบื้องหน้าฝั่งตรงข้ามนั้นคือดินแดนของแคว้นจิ้นแผ่นดินเกิดที่สื่อหุ้ยจำต้องจากมาด้วยความขมขื่นเมื่อทอดสายตามองข้ามแม่น้ำไปเว่ยโซก็ลอบส่งยิ้มบางๆให้กับสื่อหุ้ยเพราะสิ่งที่พวกเขานัดแนะกับทางแคว้นจิ้นไว้ได้มารอคอยอยู่แล้วอย่างเงียบเชียบที่ริมตลิ่งฝั่งแคว้นจิ้นมีเรือสำเภาขนาดใหญ่หลายลำจอดเทียบท่าอยู่ธงรบสีดำอันเป็นสัญลักษณ์ของแคว้นจิ้นถูกปลดลงเพื่ออำพรางสายตาแต่คนของแคว้นจิ้นยอมดูกันออกว่านี่คือกองเรือที่มหาเสนาบดีเจ้าตุนจัดเตรียมไว้เพื่อต้อนรับการกลับมาของพวกเขานั่นเองเว่ยโซหันไปสั่งการนายทหารแคว้นฉินที่ติดตามมาด้วยน้ำเสียงที่เด็ดขาดและทรงอำนาจว่าพวกเจ้าจงหยุดม้าและตั้งค่ายรออยู่ที่ริมฝั่งนี้ข้าและท่านกุนซือสื่อหุ้ยจะลงเรือลำเล็กข้ามไปลาดตระเวนดูลาดเหลาที่ฝั่งตรงข้ามเพียง2 คนเพื่อไม่ให้กองทหารยามของแคว้นจิ้นรู้ตัวหากได้เรื่องประการใดข้าจะส่งสัญญาณไฟกลับมาให้พวกเจ้านำความไปกราบทูลต้าหวางทหารแคว้นฉินที่ไร้เดียงสาและหลงเชื่อในคำสั่งของฉินมู่กงอย่างสนิทใจต่างพากันก้มหน้าคุกเข่ารับคำสั่งแต่โดยดีพวกเขาช่วยกันจัดเตรียมเรือพายลำเล็กให้แก่เว่ยโซ่และสื่อหุ้ยโดยไม่ได้มีความเฉลียวใจเลยแม้แต่น้อยว่าพวกเขากำลังส่งมอบสมบัติล้ำค่าที่สุดของแคว้นฉินกลับคืนสู่มือศัตรูเมื่อเรือพายลำเล็กค่อยๆเคลื่อนตัวออกจากฝั่งแคว้นฉินลอยล่องไปตามกระแสน้ำที่เชี่ยวกรากสื่อหุ้ยหันกลับไปมองแผ่นดินตะวันตกเป็นครั้งสุดท้ายในใจของเขารู้สึกขอบคุณฉินมู่กงที่เคยให้ที่พักพิงและชุบเลี้ยงเขาอย่างสมเกียรติในยามที่เขาตกต่ำที่สุดแต่ความกตัญญูต่อแคว้นฉินไม่อาจยิ่งใหญ่ไปกว่าความจงรักภักดีต่อบรรพชนและสายเลือดแคว้นจิ้นที่ไหลเวียนอยู่ในกายเมื่อเรือพายมาถึงกลางแม่น้ำและเข้าใกล้รัศมีของกองเรือแคว้นจิ้นที่รอรับอยู่ทหารแคว้นจิ้นบนเรือใหญ่ก็โห่ร้องด้วยความยินดีพวกเขาโยนเชือกและบันไดลิงลงมาทันทีที่2 ยอดคนปีนขึ้นไปยืนบนดาดฟ้าเรือใหญ่ได้สำเร็จเว่ยโซก็หันกลับไปตะโกนบอกทหารแคว้นฉินที่ยืนงงอยู่ริมฝั่งไกลออกไปว่าจงกลับไปกราบทูลฉินมู่กงเถิดวันนกที่จากรังบัดนี้ได้เวลาโบยบินกลับคืนสู่ถิ่นฐานแล้วข้าเว่ยโซและท่านสื่อหุ้ยคือขุนนางแห่งแคว้นจิ้นเกิดเป็นคนจิ้นตายก็ต้องเป็นผีแคว้นจิ้นบาดแผลบนหลังข้าคือความเจ็บปวดที่ยอมแลกมาเพื่อทดแทนคุณแผ่นดินขอขอบคุณต้าหวางที่ส่งเมตตาดูแลพวกเราเป็นอย่างดีแต่จากนี้ไปหากพบกันอีกครั้งในสนามรบเราคือศัตรูที่จะไม่มีการออมมือให้กันอย่างเด็ดขาดทหารแคว้นฉินเมื่อได้ยินคำประกาศนั้นก็แทบจะเข่าสุดพวกเขารู้ตัวแล้วว่าถูกหลอกใช้เป็นเครื่องมือในการพาสื่อหุ้ยหนีพวกเขารีบควบม้ากลับไปที่เมืองหลวงเพื่อแจ้งข่าวร้ายนี้แก่ฉินมู่กงทันทีภาพตัดกลับมาที่ราชสำนักแคว้นฉินครับท่านผู้ฟังเมื่อฉินมู่กงได้รับฟังรายงานจากทหารลาดตระเวนพระองค์ถึงกับผุดลุกขึ้นจากบัลลังก์ด้วยความโกรธจัดพระองค์กวาดข้าวของบนโต๊ะทรงงานกระจัดกระจายลงพื้นชักดาบประจำกายออกมาฟาดฟันเสาหินด้วยความคลุ้มคลั่งพระองค์ถูกหลอกถูกต้มตุ๋นจนเปื่อยยุ่ยด้วยละครฉากใหญ่ที่แคว้นจิ้นสร้างขึ้นพระองค์หลงเชื่อบาดแผลของเว่ยโซ่หลงเชื่อความนอบน้อมของสื่อหุ้ยและที่เจ็บปวดที่สุดคือพระองค์เป็นผู้อนุมัติและส่งมอบทหารม้าไปส่งพวกเขาถึงมือศัตรูด้วยพระองค์เองความอัปยศครั้งนี้รุนแรงยิ่งกว่าการพ่ายแพ้ที่ช่องเขาเหยาเสียอีกเพราะมันคือการพ่ายแพ้ทางสติปัญญาอย่างหมดจดบรรดาแม่ทัพในกองแคว้นฉินต่างคุกเข่าขอร้องให้ต้าหวางมีราชองค์การส่งกองทัพม้าเหล็กนับหมื่นนายบุกข้ามแม่น้ำฮวงโหไปบดขยี้กองเรือของแคว้นจิ้นและชิงตัวสื่อหุ้ยกลับมาให้จงได้แต่ทว่าหลังจากที่ฉินมู่กงระบายความโกรธจนเหนื่อยหอบพระองค์ก็ทิ้งดาบลงบนพื้นแล้วซุดตัวลงนั่งบนบัลลังก์ด้วยความอ่อนล้า
แววตาของกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ที่เคยเกรี้ยวกราดบัดนี้แปรเปลี่ยนเป็นความยอมรับและทอดถอนใจพระองค์ยกพระหัตถ์ขึ้นห้ามแม่ทัพทุกคนแล้วตรัสด้วยน้ำเสียงที่เศร้าสร้อยแต่แฝงไปด้วยความเคารพว่าไม่ต้องตามไปหรอกการส่งทหารไปตอนนี้ก็มีแต่จะไปตายเปล่าแคว้นจิ้นคงเตรียมการต้อนรับอย่างแน่นหนาอยู่ที่ฝั่งตรงข้ามแล้วข้าไม่โกรธสื่อหุ้ยเลยที่เขาทิ้งข้าไปเพราะเขามีหัวใจที่ซื่อสัตย์ต่อบ้านเกิดเมืองนอนสุนัขที่ดีย่อมไม่ลืมเจ้านายเก่าฉันใดขุนนางที่ประเสริฐย่อมไม่ทิ้งมาตุภูมิฉะนั้นสิ่งที่ข้าเจ็บใจที่สุดไม่ใช่การสูญเสียสื่อหุ้ยแต่ข้าเจ็บใจที่เจ้าตุนมหาเสนาบดีทรราชแห่งแคว้นจิ้นมันช่างกล้าหาญและโหดเหี้ยมเหลือเกินมันกล้าทำลายคนของตัวเองกล้าใช้กลเนื้อขมที่ต้องแลกด้วยเลือดเนื้อเพื่อหลอกลวงข้าผู้นำที่กล้าทำเรื่องอำมหิตต่อลูกน้องเพื่อผลประโยชน์ของแคว้นย่อมเป็นศัตรูที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดสั่งการลงไปให้กองทัพแคว้นฉินถอนร่นออกจากชายแดนแคว้นจิ้นที่มีสื่อหุ้ยกลับไปผนึกกำลังกับเจ้าตุนไม่ใช่แคว้นที่เราจะต่อกรด้วยได้อีกต่อไปแล้วการถอนหายใจของฉินมุกงในวันนั้นคือการยอมรับความพ่ายแพ้ในศึกแห่งสติปัญญาและเป็นการยุติความทะเยอทะยานที่จะเป็นเจ้าธิราชลงอย่างสิ้นเชิงครับแคว้นฉินต้องเก็บตัวเงียบอยู่ในดินแดนตะวันตกไปอีกหลายสิบปีเพื่อรอคอยโอกาสใหม่ที่ยังมาไม่ถึงในขณะเดียวกันที่ริมฝั่งแม่น้ำฮวงโหฝั่งแคว้นจิ้นบรรยากาศกลับแตกต่างกันราวฟ้ากับเหวขบวนต้อนรับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาถูกจัดเตรียมไว้อย่างอลังการธงรบแคว้นจิ้นโบกสะบัดไปทั่วทุกสารทิศทหารองครักษ์ยืนตั้งแถวเกียรติยศยาวเหยียดสุดลูกหูลูกตาแต่สิ่งที่ทำให้สื่อหุ้ยและเว่ยโซ่ต้องประหลาดใจที่สุดเมื่อพวกเขาก้าวเท้าลงจากเรือก็คือภาพของบุรุษผู้หนึ่งที่ยืนรอคอยอยู่เบื้องหน้าสุดของขบวนต้อนรับบุรุษผู้นั้นไม่ได้สวมชุดขุนนางชั้นผู้ใหญ่ไม่ได้สวมเสื้อคลุมผ้าไหมราคาแพงแต่เขาสวมเพียงเสื้อผ้าหยาบๆสีขาวอันเป็นสัญลักษณ์ของการขอขมาและคุกเข่าลงกับพื้นดินที่เย็นเยียบบุรุษผู้นั้นคือเจ้าตุนมหาเสนาบดีผู้ทรงอำนาจที่สุดในแผ่นดินจงหยวนครับท่านผู้ฟังทรราชผู้เคยชี้ตายผู้คนผู้เคยกดหัวขุนนางทั้งราชสำนักบัดนี้กำลังคุกเข่าก้มศีรษะให้แก่ขุนนางพลัดถิ่นที่เขาเคยขับไล่เมื่อสื่อหุ้ยเดินเข้ามาใกล้เจ้าตุนก็โขกศีรษะลงกับพื้นดินแล้วกล่าวด้วยเสียงที่ดังกังวานและสั่นเครือว่าท่านสื่อหุ้ยข้าเจ้าตุนคือคนบาปของแคว้นจิ้นข้าปล่อยให้อำนาจและความริษยาบังตาขับไล่ท่านผู้เป็นดั่งเสาหลักของแผ่นดินให้ต้องไปทนทุกข์อยู่ต่างแดนทำให้ทหารจิ้นต้องล้มตายทำให้ราษฎรต้องหวาดผวาบัดนี้ข้าตระหนักถึงความโง่เขลาของตนเองแล้วข้าขอยอมรับผิดทุกประการหากท่านยังมีความโกรธแค้นดาบของข้าอยู่ตรงนี้ท่านจงบั่นคอข้าเพื่อระบายแค้นเถิดแต่หลังจากที่ข้าตายไปแล้วขอให้ท่านจงก้าวขึ้นเป็นผู้นำและช่วยปกป้องแผ่นดินของจิ้นเหวินกงต่อไปด้วยท่านผู้ฟังครับนี่คือภาพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดภาพหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์การเมืองจีนมันคือการปะทะกันของคุณธรรมและอีโก้ที่จบลงด้วยความสวยงามสื่อหุ้ยรีบก้าวเข้าไปคุกเข่าลงตรงหน้าเจ้าตุนเขาประคองมือของเจ้าตุนขึ้นมาแล้วกล่าวด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนแต่หนักแน่นว่าท่านมหาเสนาบดีท่านอย่าได้กล่าวเช่นนั้นเลยความขัดแย้งในอดีตเปรียบเสมือนฝุ่นผงที่ถูกลมพัดพาไปแล้วข้าไม่ได้กลับมาเพื่อชำระแค้นแต่ข้ากลับมาเพราะเสียงเรียกของแผ่นดินหากท่านยอมทิ้งความเย่อหยิ่งเพื่อแลกกับตัวข้าได้ฉะไหนข้าจะยอมทิ้งความโกรธเคืองเพื่อร่วมมือกับท่านไม่ได้เล่าตั้งแต่วันนี้ไปเราจะฝังอดีตไว้ที่ริมแม่น้ำสายนี้ท่านและข้าจะร่วมกันเป็นกระดูกสันหลังให้แคว้นจิ้นเราจะทำให้ศัตรูทุกทิศต้องเกรงขามและทำให้ประชาชนกลับมามีรอยยิ้มอีกครั้งจากนั้นสื่อหุ้ยก็หันไปประคองเว่ยโซ่ขุนพลผู้เสียสละแผ่นหลังเพื่อแผ่นดินเว่ยโซ่ได้รับการต้อนรับเยี่ยงวีรบุรุษเจ้าตุนคืนเกียรติยศทรัพย์สมบัติและประทานรางวัลให้เขาอย่างมหาศาล
บาดแผลบนหลังของเว่ยโซ่กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความจงรักภักดีที่ทุกคนในแคว้นจิ้นต้องก้มหัวให้เกียรติเมื่อพยัคฆ์อย่างสื่อหุ้ยกลับคืนสู่ถิ่นฐานดุลอำนาจในแผ่นดินจงหยวนก็ถูกปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่อีกครั้งครับการผนึกกำลังกันระหว่างสติปัญญาอันล้ำลึกของสื่อหุ้ยและอำนาจการบริหารที่เด็ดขาดของเจ้าตุนทำให้แคว้นจิ้นกลับมาแข็งแกร่งอย่างไร้เทียมทานซือหุ้ยถูกแต่งตั้งให้เป็นแม่ทัพใหญ่คุมกำลังทหารทั้งหมดเขาได้ทำการปฏิรูปกองทัพซ่อมแซมป้อมค่ายและวางยุทธวิธีใหม่ที่รัดกุมจนไม่มีแคว้นใดกล้าล่วงล้ำพรมแดนอีกส่วนเจ้าตุนก็ถอยฉากจากการก้าวก่ายเรื่องการทหารหันมาเน้นการบริหารจัดการภายในราชสำนักจัดระเบียบกฎหมายให้เป็นธรรมมากขึ้นแม้เขาจะยังคงมีความเด็ดขาดแต่ก็รับฟังความคิดเห็นของสื่อหุ้ยและขุนนางคนอื่นๆมากขึ้นแคว้นจิ้นภายใต้การทำงานร่วมกันของสองขุนพลผู้ยิ่งใหญ่สามารถรักษาตำแหน่งเจ้าธิราชและเป็นพี่ใหญ่ของแผ่นดินจีนไปได้อีกยาวนานความสงบร่มเย็นกลับคืนสู่ราษฎรทหารไม่ต้องไปตายอย่างไร้ค่าที่ชายแดนตำนานการล่าตัวมันสมองด้วยแผนจารชนซ้อนกลครั้งนี้ได้ถูกจารึกไว้เป็นบทเรียนอันล้ำค่าให้แก่นักปกครองในยุคต่อๆมาว่าอำนาจที่ปราศจากสติปัญญานั้นเปราะบางเพียงใดและการยอมรับผิดเพื่อดึงตัวคนเก่งกลับมานั้นคือคุณสมบัติที่แท้จริงของผู้นำที่ยิ่งใหญ่และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวความเข้มข้นในภาคสนามของการเมืองแคว้นจิ้นครับท่านผู้ฟังแต่ช้าก่อนครับก่อนที่เราจะปิดฉากเรื่องราวในตอนนี้เราต้องมาเจาะลึกกันถึงกลยุทธ์เบื้องหลังวิชาการดึงตัวบุคลากรหรือ Head Hunting ที่เจ้าตุนนำมาใช้มันมีมิติทางจิตวิทยาที่ซ่อนอยู่ลึกซึ้งมากและสามารถนำมาปรับใช้กับการบริหารองค์กรในยุคปัจจุบันได้อย่างน่าทึ่งท่านผู้ฟังพร้อมที่จะไปถอดรหัสความลับนี้หรือยังครับถ้าพร้อมแล้วเราก้าวเข้าสู่ช่วง Exclusive Analysis กันเลยครับยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่วง Exclusive Analysis ครับในมหากาพย์เลียดก๊กตอนนี้เราได้เห็นสุดยอดภาพยนตร์สายลับและการชิงไหวชิงพริบทางการเมืองที่เข้มข้นที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์เรื่องราวการขับไล่และการดึงตัวกุนซือสื่อหุ้ยกลับมาตุภูมิไม่ใช่แค่เรื่องราวของการรบราฆ่าฟันครับแต่มันคือกรณีศึกษาชิ้นเอกของการบริหารทรัพยากรบุคคลหรือ Human Resource Management ที่ล้ำลึกมากโดยเฉพาะในมิติของการทำ Head Hunting หรือการล่าตัวบุคลากรระดับมันสมองและการบริหารจัดการความจงรักภักดีในยามวิกฤตซึ่งเราสามารถนำมาถอดรหัสเป็นบทเรียนล้ำค่าสำหรับผู้นำองค์กรในยุคปัจจุบันได้หลายประเด็นเลยครับประเด็นแรกที่เราต้องขยี้กันให้ชัดเจนก็คือราคาที่แสนแพงของการสูญเสียคีย์แมนครับท่านผู้ฟังในโลกของการทำงานเรามักจะได้ยินคำกล่าวที่ว่าองค์กรไม่ได้ขาดใครคนใดคนหนึ่งแล้วจะอยู่ไม่ได้ประโยคนี้อาจจะจริงสำหรับพนักงานระดับปฏิบัติการทั่วไปครับแต่สำหรับบุคลากรระดับคีย์แมนหรือคนที่เป็นมันสมองหลักขององค์กรอย่างสื่อหุ้ยคำกล่าวนั้นคือความประมาทที่อันตรายที่สุดเจ้าตุนหลงระเริงในอำนาจเผด็จการเชื่อมั่นว่ากฎระเบียบและความเด็ดขาดของตนเองจะทำให้แคว้นจิ้นอยู่รอดได้เขาจึงบีบคั้นคนเก่งที่คิดต่างให้ออกไปจากองค์กรในโลกธุรกิจปัจจุบันเจ้าตุนก็เปรียบเสมือน CEO ที่เป็นจอมเผด็จการหรือไมโครเมเนเจอร์ที่ชอบสั่งการแบบเบ็ดเสร็จไม่รับฟังความเห็นต่างและมองคนที่กล้าโต้แย้งว่าเป็นตัวปัญหาเมื่อคนเก่งระดับ CTO หรือหัวหน้าฝ่ายกลยุทธ์ทนความท็อกซิกไม่ไหวและลาออกไปสิ่งที่พวกเขาเอาติดตัวไปด้วยไม่ใช่แค่ข้าวของในโต๊ะทำงานนะครับแต่พวกเขาเอาความรู้ข้อมูลความลับทางการค้าและจุดอ่อนของบริษัทคุณติดตัวไปด้วยและเมื่อคนเหล่านี้ย้ายไปอยู่กับบริษัทคู่แข่งอย่างแคว้นฉินพวกเขาจะกลายเป็นอาวุธที่หันกลับมาทำลายคุณได้อย่างเจ็บปวดและแม่นยำที่สุดเพราะเขารู้ดีว่าบริษัทของคุณมีช่องโหว่ตรงไหนและเจ้านายเก่าอย่างคุณมีวิธีคิดที่ตื้นลึกหนาบางอย่างไรบทเรียนนี้สอนให้รู้ว่าการปล่อยให้คนเก่งหลุดมือไปอยู่กับคู่แข่งคือความล้มเหลวทางการบริหารที่อาจนำไปสู่การล่มสลายขององค์กรได้เลยครับประเด็นที่ 2 คือศิลปะการทำ Head Hunting แบบเหนือเมฆหรือการดึงตัวคนเก่งกลับคืนมาครับ
เมื่อเจ้าตุลรู้ตัวว่าพลาดเขาไม่ได้ใช้วิธีการส่งทูตไปเจรจาพร้อมกับหีบทองคำเพราะเขารู้ดีว่าบุคลากรระดับสื่อหุ้ยไม่ได้ทำงานเพื่อเงินหรือเพื่อผลประโยชน์ฉาบฉวย คนเก่งระดับนี้ทำงานเพื่ออุดมการณ์และคุณค่าที่สูงกว่านั้น เจ้าตุลจึงต้องใช้แผนจารชนซ้อนกลเพื่อสื่อสารโดยตรงไปถึงหัวใจของสื่อหุ้ย หากเป็นเฮดฮันเตอร์ในยุคนี้การจะดึงตัวผู้บริหารระดับสูงที่กำลังรุ่งโรจน์อยู่กับบริษัทคู่แข่งคุณไม่สามารถใช้แค่เงินเดือนที่สูงกว่ามาล่อใจได้ครับคุณต้องทำการบ้านอย่างหนักเพื่อหาให้เจอว่าอะไรคือแรงขับเคลื่อนที่แท้จริงของเขาสำหรับสื่อหุ้ยแรงขับเคลื่อนของเขาคือความรักชาติและความผูกพันต่อแผ่นดินเกิดเจ้าตุลและเว่ยโซ่จึงใช้จุดนี้เป็นจุดแตกหักพวกเขาแสดงให้สื่อหุ้ยเห็นว่าแผ่นดินกำลังร้องเรียกหาเขาและองค์กรพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงเพื่อต้อนรับเขากลับมาการดึงตัวคนเก่งระดับนี้คุณต้องขายวิสัยทัศน์ขายโอกาสในการสร้างตำนานและที่สำคัญที่สุดคุณต้องทำให้เขารู้สึกว่าเขาคือจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่จะมากอบกู้วิกฤตและสร้างความยิ่งใหญ่ได้ซึ่งนี่คือศิลปะขั้นสูงสุดในการซื้อใจคนครับประเด็นที่ 3ที่ลึกล้ำและน่าสะเทือนใจที่สุดคือแนวคิดเรื่องกลเนื้อขมและการสละอีโก้ของผู้นำครับท่านผู้ฟังครับการที่คนคนหนึ่งจะยอมกลับไปทำงานกับเจ้านายเก่าที่เคยไล่เขาออกอย่างไม่ใยดีนั้นมันต้องใช้ความเชื่อใจระดับมหาศาลเจ้าตุลรู้ดีว่าจดหมายขอโทษเพียงฉบับเดียวไม่อาจลบล้างความแค้นได้เขาจึงต้องใช้เว่ยโซ่เป็นหมากตัวตายยอมให้เคี่ยนตีจนหลังเวอะหวะเพื่อเป็นเครื่องพิสูจน์ความจริงใจในมุมของการบริหารองค์กรนี่คือสัญลักษณ์ของการที่ผู้นำต้องกล้ายอมรับผิดและกล้าที่จะรับความเจ็บปวดเพื่อไถ่โทษครับหาก CEO ต้องการดึงตัวลูกน้องเก่าที่เคยมีปัญหากันกลับมา CEO คนนั้นต้องกล้าที่จะลดอีโก้ของตนเองลงกล้าที่จะกล่าวคำขอโทษต่อหน้าสาธารณชนหรือยอมเปลี่ยนแปลงโครงสร้างอำนาจบางอย่างเพื่อรับประกันว่าเหตุการณ์เดิมจะไม่ซ้ำรอยการคุกเข่าของเจ้าตุลที่ริมฝั่งแม่น้ำห่วงโหคือภาพสะท้อนของผู้นำที่ยอมทิ้งความเย่อหยิ่งทั้งหมดเพื่อรักษาผลประโยชน์สูงสุดขององค์กรเอาไว้ผู้นำที่แท้จริงต้องรู้ว่าเวลาใดควรแข็งกร้าวและเวลาใดควรคุกเข่าเพื่อแผ่นดินครับและประเด็นสุดท้ายที่เราต้องพูดถึงคือการปรับดุลอำนาจเมื่อพยัคฆ์คืนถิ่นครับเมื่อสื่อหุ้ยกลับมาถึงแคว้นจิ้นเจ้าตุลไม่ได้เอาเขากลับมานั่งตบยุงหรือให้ตำแหน่งที่ปรึกษาลอยๆแต่เจ้าตุลมอบดาบอายสิทธิ์มอบอำนาจทางการทหารทั้งหมดให้สื่อหุ้ยดูแลอย่างเต็มที่และตัวเองก็ถอยฉากออกไปดูแลงานบริหารภายในแทนนี่คือจุดจบที่สวยงามที่สุดของการบริหารคนเก่งครับหลายองค์กรพยายามดึงตัวคนเก่งระดับเทพเข้ามาแต่พอเข้ามาแล้วกลับไม่ให้อำนาจตัดสินใจยังคงโดนผู้บริหารชุดเดิมแทรกแซงหรือดึงเชือกเอาไว้สุดท้ายคนเก่งก็ทำงานไม่ได้และต้องลาออกไปอีกรอบแต่เจ้าตุลฉลาดพอที่จะรู้ว่าเมื่อได้มันสมองกลับมาแล้วต้องให้อิสระในการทำงานอย่างเต็มที่การแบ่งแยกหน้าที่กันอย่างชัดเจนคนหนึ่งเก่งบุญดูแลกฎหมายคนหนึ่งเก่งบู๊ดูแลกองทัพเปลี่ยนจากความริษยามาเป็นการส่งเสริมซึ่งกันและกันนี่แหละครับคือเคล็ดลับที่ทำให้แคว้นจิ้นกลับมาเป็นมหาอำนาจที่แข็งแกร่งจนไม่มีใครกล้าแตะต้องได้อีกครั้งเรื่องราวของสองขุนพลผู้ยิ่งใหญ่แห่งแคว้นจิ้นจึงเป็นอุทาหรณ์ที่ส่งพลังว่าองค์กรจะยิ่งใหญ่ได้ไม่ใช่เพราะมีผู้นำที่เก่งที่สุดเพียงคนเดียวแต่เพราะมีผู้นำที่รู้จักคุณค่าของคนเก่งกล้าที่จะยอมรับความผิดพลาดและมีศิลปะในการประสานความต่างให้กลายเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดต่างหากครับและทั้งหมดนี้ก็คือมหากาพย์เลียดก๊ก EP 12 ครับดุลอำนาจในแผ่นดินจงหยวนได้ถูกปรับสมดุลอีกครั้งแต่กงล้อแห่งประวัติศาสตร์ที่เต็มไปด้วยเลือดและความแค้นยังไม่หยุดหมุนครับในตอนต่อไปเราจะขยับลงใต้ไปยังดินแดนที่กำลังจะเกิดโศกนาฏกรรมแห่งความแค้นที่สยดสยองและบ้าคลั่งที่สุดในยุคชุนชิวเมื่อขุนนางผู้สูญเสียครอบครัวต้องหลบหนีการไล่ล่าและกลับมาพร้อมกับกองทัพมหาศาลเพื่อทำสิ่งที่โลกต้องจารึก
นั่นคือการขุดศพกษัตริย์ขึ้นมาเคี่ยนตีเพื่อล้างแค้นตำนานของอูจือซูและสุดยอดนักปราชญ์แห่งสงครามซุนวูกำลังจะเปิดฉากขึ้นแล้วครับเรื่องราวจะดุเดือดและโหดเหี้ยมขนาดไหนห้ามพลาดเด็ดขาดในมหากาพย์เลียดก๊กตอนหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ